สวัสดีค่ะพี่เจษเองนะคะตอนนี้พี่เจษนะคะก็มาสำรวจนะคะหลังจากที่พายุปะบึกนะคะได้ออกจากประเทศไทยไปเมื่อวานนี้นะคะอันนี้คือบริเวณชายหาดนะคะก็มีขยะนะคะเยอะแยะเลยนะคะเพราะว่าลมแรงมากค่ะลมแรงมากนะคะขยะก็เลยปลิวมาติดบนชายหาดเยอะแยะมากเลยนะคะมีกิ่งไม้หักนะคะเยอะแยะเลยนะคะมีกิ่งไม้หักนะคะแล้วก็มีเศษเต็มไปหมดเลยค่ะคลื่นก็ค่อนข้างสูงนะคะนี่ค่ะดูคลื่นสิคะนี่นะคะพี่เจษก็พามาสำรวจนะคะหลังจากที่พายุโซนร้อนนะคะปะบึกนะคะได้พัดออกจากประเทศไทยไปแล้วนะคะเมื่อเช้านี้นะคะคลื่นนะคะก็แรงนะคะแล้วก็อากาศก็ค่อนข้างหนาวทีเดียวเลยนะคะแล้วก็บริเวณริมชายหาดนะคะก็มีเศษขยะเต็มไปหมดเลยนะคะเศษขยะเต็มไปหมดเลยนะคะนี่นะคะก็เป็นชายหาดชะอำนะคะหน้าคอนโดพี่เจษเองเลยนะคะอยู่หน้าคอนโดเนี่ยค่ะก็พาเพื่อนๆนะมาสำรวจเลยค่ะถ้าเกิดว่ามันกล้องมันสั่นหน่อยก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะว่าพี่เจษเดินผ่านนะคะโอ้โหเศษซากอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะคืนก็ค่อนข้างแรงอากาศก็หนาวทีเดียวละค่ะนี่ค่ะนี่คือคอนโดพี่เจษนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวนะคะโอ้โหไม่ได้ง่ายเท่าไหร่เลยค่ะเนี่ยเปิดแทมหมดเลยค่ะตายแล้วรองเท้าเปิดหมดเลยเท้าเปิดหมดเลยนะคะนี่นะคะคอนโดพี่เจษเองค่ะ